ศิรการน้อมประนมบรมนาถพระมิ่งรัฐร่มฉัตรชาติปัจจุสมัยเฉลิมพระชนดลจตุรพิษทพรชัยทั่วทิศไทยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้านายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอเมืองนครพนมพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวอำเภอเมืองนครพนม